อาจารย์ที่เคารพวันนี้กลุ่มของข้าพเจ้ากลุ่มที่5จะมาร้องเพลงเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานศรีมีสมาชิกดังนี้ดิฉันเด็กหญิงชาลิสาจันทร์ทองเลขที่30ค่ะดิฉันนางสาวสุพิชาลีอวดเลขที่33ค่ะดิฉันนางสาวกวีการในที่วงเลขที่34ค่ะดิฉันนางสาวชาลินาอศรีเลขที่35ค่ะดิฉันนางสาวชวัญญาตั้งเจริญพักดีเลขที่36ค่ะดิฉันนางสาวธรณีเล่าร้อยเลขที่37ค่ะดิฉันนางสาวชามพรบุญเกตเลขที่38ค่ะดิฉันนางสาวอัศราพรสุดเลิศเลขที่41ค่ะดิฉันนางสาวลิถาหงทองเลขที่42ค่ะดิฉันนางสาวประกายแก้วอนันทกุลเลขที่47ค่ะและดิฉันนางสาวพากันเขตคำเลขที่49ค่ะ